แหล่งน้ำโดยส่วนใหญ่มักจะให้คุณแก่มวลมนุษย์และสิ่งมีชีวิตแต่ก็มีแหล่งน้ำบางแห่งบนโลกใบนี้ที่ไม่ได้ให้คุณแต่กลับมีอันตรายเป็นอย่างมากแหล่งน้ำที่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำมรณะเหล่านี้จะมีที่ไหนกันบ้างไปติดตามได้ในเปิดปริศนา4ทะเลสาบมรณะไปชมกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดี 1. เนตรอนทะเลสาบแห่งความตายทะเลสาบเนตรอนหรือทะเลสาบเกลืออาถรรพ์หรือทะเลสาบแห่งความตายเป็นทะเลสาบที่แปลกที่สุดและมีที่เดียวในโลกลักษณะเป็นทะเลสาบน้ำเค็มขนาดใหญ่น้ำในทะเลสาบจะมีสารและแร่ธาตุหลายชนิดไหลลงมารวมกันเนตรอนหรือทะเลสาบน้ำเค็มและโซดาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาอยู่ในเขตภูมิภาคอารูซาทางตอนเหนือของประเทศแทนซาเนียและอยู่ติดกับชายแดนประเทศเคนยาบริเวณฝั่งตะวันออกของหุบเขารอยเลื่อนอีสต์แอฟริกันลิฟต์ทะเลสาบเนตรอนนั้นมีขนาดความยาวมากถึง57กิโลเมตรและความกว้างมากถึง22กิโลเมตรโดยชื่อของทะเลสาบเนตรอนถูกตั้งขึ้นตามสารประกอบตามธรรมชาติของน้ำทะเลสาบเนตรอนเป็นทะเลสาบที่อุดมไปด้วยน้ำพุร้อนที่มีแร่ธาตุจำนวนมากไหลผ่านมารวมตัวกันโดยน้ำของทะเลสาบเนตรอนจะมีสีแดงเข้มซึ่งเกิดจากการระเหยของน้ำในทะเลสาบในช่วงหน้าแล้งนอกจากน้ำในทะเลสาบแห่งนี้จะมีเกลือและแร่ธาตุเนตรอนอยู่เป็นจำนวนมากแล้วยังมีจุลินทรีย์ขนาดจิ๋วจำพวกเฮโลไฟล์และไซยาโนแบคทีเรียจำนวนมากซึ่งต่างสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วจุลินทรีย์เหล่านี้สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ด้วยตัวของมันเองทำให้มีสีแดงเข้มอีกทั้งยังทำให้เกิดแร่ธาตุเกลือส่งผลให้น้ำในทะเลสาบเนตรอนมีสภาพคล้ายน้ำปูนมีปริมาณความเข้มข้นสูงมีค่าความเป็นด่างสูงถึง9ถึง 10.5 ซึ่งใกล้เคียงกับแอมโมเนียที่มีฤทธิ์การกัดกร่อนสูงมากอีกทั้งอุณหภูมิของน้ำยังสูงถึง60องศาเซลเซียสอีกด้วยดังนั้นหากมีสัตว์ตกลงไปในทะเลสาบแห่งนี้จะไม่สามารถทนต่อการกัดกร่อนทำลายผิวหนังขนรวมทั้งลูกตาได้และจะต้องตายไปในที่สุดจากนั้นก็จะกลายเป็นซากสัตว์ที่มีสภาพเหมือนถูกจับไปสตาร์ฟมีความแห้งและแข็งเป็นหินเพราะซากศพของสัตว์เหล่านั้นจะถูกสารโซเดียมคาร์บอเนตที่อยู่ในน้ำของทะเลสาบเนตรอนเกาะไปทั่วตามร่างกายจนทำให้แข็งเป็นหินที่นี่มีเพียงนกฟลามิงโกเท่านั้นที่สามารถอาศัยอยู่ได้และมีจำนวนมากกว่า1ล้านตัวที่มาอาศัยกินสาหร่ายภายในน้ำของทะเลสาบแห่งนี้นอกจากนกฟลามิงโกแล้วยังมีปลาอีกชนิดหนึ่งชื่ออัลคาไลทีลาเปียซึ่งเป็นปลาในวงปลานิลอาศัยอยู่ด้วยโดยปลาชนิดนี้วิวัฒนาการและปรับสภาพตัวเองจนสามารถทนทานต่อความกัดกร่อนภายในน้ำของทะเลสาบนี้ได้ 2. เดดซีทะเลมรณะทะเลสาบเดดซีในประเทศจอร์แดนและอิสราเอลเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่มีความเข้มข้นของเกลือสูงมากและเค็มที่สุดแห่งหนึ่งของโลกตั้งอยู่ตรงเขตแดนประเทศจอร์แดนและอิสราเอลทะเลสาบเดดซีมีความยาว76กิโลเมตรกว้าง18กิโลเมตรมีจุดที่ลึกที่สุดคือ400เมตรและอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง417.5เมตรซึ่งนับว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลกอีกแห่งทะเลสาบนี้ไม่มีทางออกสู่ทะเลเมื่อเวลาผ่านไปน้ำในทะเลนี้ระเหยขึ้นทำให้เกลือในทะเลสาบเดดซีตกค้างอยู่ในบริเวณเดิมน้ำในทะเลสาบเดดซีจึงมีความเค็มมากกว่าน้ำทะเลปกติถึง 8-9 เท่าเป็นทะเลที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่เลยยกเว้นแต่แบคทีเรียและเห็ดราบางชนิดน้ำในทะเลสาบเดดซีมีปริมาณเกลือเข้มข้นมากทำให้เราสามารถลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้โดยไม่ต้องใส่เสื้อชูชีพหรือไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำเป็นและไม่ต้องกลัวว่าจะจมจึงเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกันมากทะเลสาบแห่งนี้ยังขึ้นชื่อในเรื่องของการรักษาโรคและการบำรุงรักษาผิวพรรณเพราะเดดซีเป็นแหล่งรวมของแร่ธาตุต่างๆเนื่องจากไม่มีพื้นที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำสายอื่นให้ไหลออกไปได้ทำให้แร่ธาตุชนิดต่างๆมารวมกันอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้เป็นจำนวนมาก3. ไนออสทะเลสาบมรณะ
ทะเลสาบไนออสตั้งอยู่ในเขตนอร์ทเวสต์สาธารณรัฐแคเมรูนทะเลสาบไนออสได้รับฉายาว่าเป็นทะเลสาบมรณะเพราะเป็นทะเลสาบปากปล่องภูเขาไฟโดยใต้พื้นทะเลสาบนั้นเป็นที่เก็บสะสมแมกมาจนเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไหลออกมาปะปนในน้ำทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีจนเกิดแรงดันใต้น้ำจนเกิดระเบิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเคยมีการบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าได้เกิดปรากฏการณ์ทะเลสาบพลิกกลับทะเลสาบไนออสเกิดแรงดันใต้น้ำทำให้เกิดการระเบิดพุ่งขึ้นเหนือน้ำกว่า300ฟุตซึ่งการระเบิดครั้งนั้นส่งผลให้เกิดการกระจายของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นจำนวนมากทำให้ประชาชนใกล้เคียงเสียชีวิตมากกว่า 1,700 คนสัตว์เลี้ยงอีกกว่า 3,500 ตัวรวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆภายในรัศมีต้องเสียชีวิตอีกมากทะเลสาบแห่งนี้เกิดขึ้นจากน้ำขังสะสมเหนือปากภูเขาไฟที่สงบไปแล้วกว่า400ปีโดยมีความกว้างกว่า206ตารางกิโลเมตรความลึกสูงสุดที่208เมตรส่วนลึกนั้นมีแมกมาใต้พื้นโลกทำการไหลเวียนอย่างสม่ำเสมอก๊าซจึงค่อยๆไหลรั่วขึ้นมาผสมกับน้ำและจากความลึกและตำแหน่งของทะเลสาบที่อยู่ในบริเวณเส้นศูนย์สูตรมีอุณหภูมิสม่ำเสมอทั้งปีสภาพน้ำในทะเลสาบจึงนิ่งสนิทส่งผลให้ทะเลสาบกลายเป็นแหล่งสะสมคาร์บอนไดออกไซด์ตลอดมามีบันทึกว่าเมื่อวันที่21สิงหาคมปี1986ได้มีชาวแคเมรูนเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้ทะเลสาบไนออสเขาพบกับซากนกวัวสุนัขรวมถึงชาวบ้านที่เสียชีวิตในพื้นที่รอบหมู่บ้านทุกคนอยู่ในสภาพดีไม่มีบาดแผลไม่มีเลือดไม่มีแม้ร่องรอยการต่อสู้คล้ายกับว่าอยู่ๆก็เสียชีวิตไปเฉยๆระหว่างที่ตัวเองกำลังทำกิจกรรมต่างๆด้วยความสยองเขาจึงรีบกลับเข้าเมืองเพื่อแจ้งข่าวให้ทางการรับรู้แต่ด้วยการสื่อสารและสภาพพื้นที่ต้องใช้เวลาถึง2วันจึงมีทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่รัฐเดินทางไปยังหมู่บ้านดังนั้นแม้จะพบผู้รอดชีวิตแต่ก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนเลือกที่จะจบชีวิตตามญาติพี่น้องของตัวเองไปเมื่อได้ยินข่าวชาวแคเมรูนบางส่วนเชื่อว่าพวกเขาอาจทำอะไรผิดไปจึงถูกวิญญาณบรรพบุรุษที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบลงโทษหลังจากนั้นทีมสอบสวนจากนานาชาติพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญทางธรณีวิทยาได้เข้าสำรวจพื้นที่และทำการทดสอบเบื้องต้นผลปรากฏว่าสภาพแวดล้อมและอุณหภูมิของทะเลสาบเป็นปกติไม่มีการปะทุของภูเขาไฟในตอนนั้นเมื่อหาสาเหตุจากสภาพแวดล้อมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญจึงเล็งไปทางทะเลสาบโดยหย่อนขวดไปเอาน้ำใต้ทะเลสาบขึ้นมาตรวจสอบแต่ทันทีที่ดึงขวดขึ้นมาบนผิวน้ำมันก็ระเบิดจึงต้องหาวิธีอื่นจนสำเร็จในที่สุดและพบว่าจำนวนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในน้ำมีค่อนข้างมากและน่าจะเกิดจากหินล้มเหลวและเท่าภูเขาไฟใต้ทะเลสาบนั่นเองรวมถึงคำให้การของชาวบ้านผู้รอดชีวิตพวกเขาเล่าว่าได้ยินเสียงระเบิดดังกึกก้องผู้เชี่ยวชาญจึงสันนิษฐานว่าคงมีก้อนหินหรืออะไรบางอย่างตกลงสู่ก้นทะเลสาบทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งสะสมมาหลายร้อยปีกระจายไปทั่วบริเวณนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์คาดว่าภายในเวลาแค่20วินาทีของวันเกิดเหตุคาร์บอนไดออกไซด์ได้กระจายออกมามากถึง 1.2 ลูกบาศก์กิโลเมตรและด้วยความเร็วกว่า72กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สิ่งมีชีวิตใกล้บริเวณทะเลสาบแทบไม่มีโอกาสรอดปริมาณการระเบิดที่กระจายไปไกลเกือบ100เมตรต้นไม้รอบทะเลสาบที่สูงขึ้นไปกว่า80เมตรตายหมดเพราะน้ำที่เต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้สาดกระเด็นไปโดนปกติในอากาศจะมีก๊าซนี้อยู่เพียง 0.05% เมื่อถูกปล่อยในปริมาณมากๆมันจะกดลงต่ำไล่ออกซิเจนลอยขึ้นสูงทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นไม่มีอากาศหายใจนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการระเบิดครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายจึงคิดหาวิธีที่ดีที่สุดซึ่งไม่ทำให้ประเทศแคเมรูนล้มละลายโดยวางท่อลึกลงไปจนถึงก้นทะเลสาบแล้วสูบน้ำขึ้นมาแรงดันที่ได้มากพอที่จะทำให้น้ำพุ่งสูงขึ้นไปบนอากาศราว 13.7 เมตรโดยคำนวณว่าทะเลสาบไนออสต้องใช้ถึง5ท่อจึงจะเพียงพอที่จะทำให้ไม่เกิดการระเบิดในอนาคต 4. Boiling Lake หรือทะเลสาบเดือดทะเลสาบ Boiling Lake หรือทะเลสาบเดือดตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติมอนทรอยพิตอนรัฐโดมินิกามีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกส่วนสาเหตุที่เรียกว่าทะเลสาบเดือดเพราะในบ่อจะมีไอเดือดผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา
อุณหภูมิที่เคยวัดได้อยู่ที่ 82 ถึง 91.5 องศาเซลเซียส โดยเป็นเพียงอุณหภูมิริมทะเลสาบเท่านั้น ส่วนตรงกลางบ่อยังไม่มีใครสามารถวัดผลที่แน่นอนได้ขณะที่บ่อนั้นมีความกว้างประมาณ 60 เมตร ลึก 59 เมตร เป็นทะเลสาบร้อนขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก รองจาก Frying Pan ในประเทศนิวซีแลนด์เกิดจากที่น้ำขังท่วมลงไปในหลุมเปลือกโลกซึ่งชั้นใต้ดินบริเวณนั้นค่อนข้างอยู่ใกล้กับแมกมาร้อนส่งผลต่ออุณหภูมิโดยตรงอุณหภูมิริมทะเลสาบจึงสูงแต่ไม่สามารถวัดอุณหภูมิจากใจกลางทะเลสาบได้อุณหภูมินั้นสูงจนน้ำเดือดอยู่ตลอดเวลาทำให้มีกลุ่มก๊าซพวยพุ่งออกมาอยู่เสมออย่างไรก็ตามระดับน้ำภายในทะเลสาบแห่งนี้มีลักษณะขึ้นลงตลอดเวลาโดยเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2006 ที่ผ่านมาน้ำในทะเลสาบแห่งนี้ได้เหือดแห้งหายไปและเพิ่งกลับมาอยู่ในระดับปกติอีกครั้งในเดือนมกราคมราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคาดว่าเพราะพื้นที่นี้ต่ำกว่าลำธารอื่นน้ำจึงไหลเป็นฐานเล็กๆลงทะเลสาบส่วนอากาศโดยรอบค่อนข้างร้อนชื้นและมีกลิ่นกำมะถันคลุ้งทั่วบริเวณโดยสามารถมองเห็นควันไอน้ำลอยอยู่เหนือหุบเขาได้อยู่บริเวณไกลๆการเดินทางเข้าไปค่อนข้างลำบากเพราะต้องผ่านป่าเขาต้องลุยทานน้ำร้อนรวมเป็นระยะทางกว่า13กิโลเมตรและยังต้องระวังร่องแตกขนาดเล็กบนพื้นดินซึ่งในร่องแตกนั้นอาจจะมีน้ำร้อนพุ่งออกมาได้ตลอดเวลาด้วยครับ